ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาพูดถึงไอเดียของการใช้งาน power bank พกพาหรือว่า power station ยี่ห้อต่างๆนะครับผมมียี่ห้อ Conpex นะครับอยากจะเอาไอเดียทั้ง8ข้อที่สรุปมาได้มาแชร์ให้ฟังโดยผมมีคำตั้งใจว่าอยากจะใช้เครื่องนี้ให้ปลอดภัยแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ได้นานๆนะครับเพราะว่าลงทุนมาก็เยอะ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น power station นะครับสามารถจัมป์สตาร์ทรถยนต์ได้แล้วก็จ่ายไฟ220โวลต์ได้ด้านข้าง2ข้างเลยนะครับแล้วก็เสียบ USB ได้ USB-C ได้จ่ายไฟ12โวลต์ได้นะครับพอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้ผมอยากจะใช้ตรงเนี้ยอยู่นานๆนะครับมีข้อแนะนำ8ข้อมาแนะนำอันดับแรกข้อที่1เลยนะครับก็คือใช้หัวชาร์จที่ได้มาตรฐานปกติแล้วเขาแถมหัวชาร์จนี้มาให้เป็นหัวชาร์จขนาดที่จ่ายไฟ 14.6 โวลต์ 2 แอมป์นะครับมาตรฐานเขาบอกว่า 2 แอมป์นะฉะนั้นเวลาที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณก็ซื้อหัวชาร์จที่ได้มาตรฐานนะครับแนะนำว่าใช้ 2 แอมป์เหมือนเขาดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใช้ 5 แอมป์ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะดึงไปได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ผมลองใช้ตัวนี้ 5 แอมป์ตัวนี้นะครับก็ปรากฏว่าที่เจอคือหัวชาร์จ 5.5 มิลตรงเนี้ยมันค่อนข้างอุ่นหรือค่อนข้างรู้สึกว่าร้อนนะครับทั้งที่ใช้ตัวนี้ที่เป็น 2 แอมป์เนี่ยมันไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ลองตัวทางซ้ายแล้วเป็น 2 แอมป์เหมือนกันก็ไม่ร้อนซึ่งตัวนี้ผมก็มองว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีโอกาสทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วเนื่องจากจ่ายไฟเกินดึงไฟเร็วเกินไปนะครับข้อ1นะข้อ2ครับไม่ชาร์จเร็วเกินไปหรือใช้ตัวอะแดปเตอร์มากกว่า 14.6 โวลต์ที่เป็นสแตนดาร์ดหรือจ่ายไฟได้มากกว่า 2 แอมป์ซึ่งเกี่ยวข้องกันกับข้อแรกนะครับตัวนี้ 14.6 โวลต์ 2 แอมป์ก็ควรจะใช้ 2 แอมป์ให้เหมือนเขาผมมีซื้อตัวนี้มานะครับตัวนี้จ่ายไฟได้ 14.6 โวลต์ 2 แอมป์พอดีเท่ากันกับตัวนี้แต่ว่าจะดีหน่อยตัวนี้มีพัดลมนะครับหัวชาร์จมันจะไม่ร้อนนะครับส่วนข้อ3นะครับก็คือไม่ควรใช้แบตเตอรี่ของเครื่องนี้จนหมดสนิทนะครับปกติผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีวงจรตัดไฟอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไฟหมดสนิทระดับหนึ่งเขาก็จะไม่จ่ายไฟแต่ส่วนตัวมองว่ารู้สึกว่าเขาสามารถจ่ายไฟได้หลายรอบนะครับบางทีใช้ไฟ220โวลต์เขาตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วเรายังสามารถเปิดใหม่นะเอามาเสียบกับ USB port พวกนี้ได้จ่ายไฟ12โวลต์ได้นะครับหมายความว่าถ้าเราเปิดใหม่บางทีเขาก็ประมวลใหม่แล้วเขาก็จ่ายไฟใหม่แบบนั้นไม่เอานะครับแนะนำว่าใช้ไฟให้ถึงประมาณ12.xx เนี่ยครับลองสังเกตเอานะว่าเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเขาตัดไปรอบหนึ่งแล้วก็พอหรือก็ใช้ไปชาร์จไปใช้ไปพอถึงรอบแล้วไม่ควรจะใช้ต่อก็เอากลับบ้านมาแล้วก็ชาร์จปกติให้เต็มอยู่ตลอดนะครับแบบนั้นจะช่วยยืดระยะเวลาของการใช้งานแบตยืดอายุแบตได้ดีกว่านะครับข้อ4ครับไม่ควรใช้โหลดเข้าหนักเกินไปถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มโหลดเข้าไปเนี่ยเขาวูบเนี่ยมีโอกาสทำให้เสื่อมเร็วนะครับผมซื้อมาผมใช้กับโหลดแค่ประมาณ 50-70 วัตต์เท่านั้นเองลองวัดแล้ววัดด้วยปลั๊กพ่วงวัดไฟนะครับโน้ตบุ๊ก1เครื่องชาร์จมือถือบ้างเสียบ USB บ้างเสียบเซนเซอร์บ้างนะครับมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กกินไม่เยอะหรอกรวมๆกันก็น่าจะไม่เกิน70วัตต์หรืออาจจะน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ดึงไฟเร็วแค่ไหนนะครับปกติควรใช้ไม่เกิน90หรือ100วัตต์นะตัวนี้เขาบอกว่าจ่ายไฟได้ถึง300วัตต์แต่จริงๆผมมองว่ามันไม่ได้หรอกผมเคยทดสอบแล้วมันวูบนะครับแบบนั้นไม่เอานะแนะนำว่าใช้ไฟต่ำๆดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ไฟสัก200วัตต์300วัตต์คุณก็ซื้อรุ่น1,000วัตต์ใช้งานสเปคให้ไม่ถึง 70% แบบเนี้ยถ้าคุณทำได้นะหรือไม่ควรเต็มแม็กนะครับอย่างเช่นถ้าคุณจะใช้ไฟ5แอมป์คุณก็ซื้ออะแดปเตอร์10แอมป์อย่างเงี้ยครับมันก็จะอยู่ทนแล้วก็ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเอามาใช้แบบสบายๆนะครับส่วนข้อ5ห้ามใช้ในที่อากาศร้อนๆโดยไม่จำเป็นนะครับให้ใช้งานให้น้อยที่สุดบางทีคุณไปแล้วเอาวางตากแดดเอาวางไว้ในรถขับรถตากแดดแล้วพวกนี้ครับแล้วไม่ได้ถือลงไปซึ่งอากาศร้อนเนี่ยมันมีโอกาสทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้หรือมีโอกาสระเบิดได้นะครับถ้าเกิดจะจอดรถตากแดดนานๆรถร้อนมากๆเนี่ยมันอาจจะถึง 50-60 องศาได้เลยนะในรถนะครับแนะนำให้เอาตัวนี้ออกไปด้วยเขาถือง่ายครับถือออกไปใช้ได้ด้วยนะครับให้เฝ้าระวังตรงนี้ไว้ด้วยแล้วก็ข้อ6ครับห้ามใช้อะแดปเตอร์ผิดประเภทนะครับอะแดปเตอร์อื่นๆอะแดปเตอร์12โวลต์เฉยๆหรืออะแดปเตอร์ที่มากเกินไปเป็น21โวลต์เนี่ยครับห้ามใช้ผิดสเปคนะครับเพราะว่า
ถ้าเกิดตัวเนี้ยชาร์จไฟโวลต์สูงเกินไปมีโอกาสทำให้ตัวนี้เสื่อมเร็วหรือระเบิดได้ถึงแม้ว่าเขาจะดึงกระแสไฟไม่เยอะแต่ความต่างศักย์มันจ่ออยู่แล้วครับรออยู่แล้วเนี่ยต้องใช้ตามสเปคเขาเท่านั้นคือ 14.6 โวลต์นะครับถ้าเกิดใช้โวลต์น้อยไปเขาก็จะไม่เข้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะป้องกันอุบัติเหตุหรือโอกาสเสื่อมสภาพเร็วได้เยอะพอสมควรนะครับถัดมาข้อ 7 ครับให้เฝ้าระวังอุณหภูมิของตัวนี้ด้วยนะครับอุณหภูมิตัวนี้ไม่ควรจะสูงเกินไปถ้าเกิดคุณชาร์จด้วยหัวชาร์จตัวนี้จะร้อนแต่ตัวนี้ไม่ร้อนสามารถจับได้เลยจะอุ่นๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวนี้มันร้อนมากๆเมื่อไหร่บางทีร้อนเนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้เครื่องชาร์จไฟฟ้าเยอะไปหน่อยมันยังไม่วูบแต่มันร้อนต้องเฝ้าระวังแล้วก็พยายามหาพัดลมมาเป่าด้วยนะครับการร้อนมากๆเนี่ยมันมีโอกาสทำให้แบตเสื่อมเร็วหรือวงจรข้างในมันไหม้ได้ต้องควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็คอยดูแลอุณหภูมิไม่ให้สูงเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 8 ครับเป็นไอเดียจากผมเองแล้วก็สังเกตแล้วก็ใช้งานมานะครับผมรู้สึกว่าตามที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าอะแดปเตอร์ทุกตัวจะตัดไฟเมื่อแบตเต็มนะครับแต่จริงๆผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะบางตัวมันตัดก่อนบางตัวมันยังไม่ตัดนี่แสดงว่าเขามีกฎเกณฑ์ในการตัดไม่เท่ากันแต่บางทีเราไปถอดเสียบใหม่เขาก็ดันตัดไฟเฉยเลยซะงั้นนะครับก็แสดงว่าความสามารถในการตัดไฟเนี่ยมันดีเทคได้ไม่ 100% นะครับผมก็เลยสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ผมอยากจะบอกว่าให้คุณเสียบชาร์จไปนี่แหละนะครับแล้วก็ลองสังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดว่าเสียบชาร์จไปแล้วคุณเปิดเช็คดูโวลต์นะครับอย่างตัวเนี้ยเขาขึ้นมา 14.4 นะครับโวลต์มันยังไม่เต็มก็ให้คุณชาร์จไปเรื่อยๆจนเป็น 14.6 รอจุด6สักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันนานละถอดออกเลยครับไม่จำเป็นต้องรอให้หัวชาร์จเป็นไฟสีเขียวแล้วตัดนะครับสังเกตตัวเนี้ยเขายังเป็นไฟสีแดงอยู่นะผมลองหัวชาร์จตัวนี้นะครับแล้วก็จะลองตัวนี้ให้ดูนะครับจะดูว่าเขาตัดที่โวลต์เท่าไหร่นะมาดูกัน 14.5 แล้วนะครับลองตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้เขาไม่ชาร์จเขารู้สึกว่า 14.6 แล้วเนี่ยครับมันเป็นความสามารถที่มันไม่เท่ากันของหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จตัวนี้บอกว่าเต็มแล้วถ้าเกิดคุณใช้หัวชาร์จที่เป็นรูปขนมเปียกปูน2ตัวซ้อนกันอยู่เนี่ยแสดงว่าเต็มเร็วนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งผมซื้อมาล่าสุดตัวนี้ก็เต็มช้าเหมือนกันนะครับบางที 14.6 นานมากๆครึ่งชั่วโมงมันยังไม่ตัดเลยทั้งที่ 14.6 มาสักพักแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ยังชาร์จอยู่เลยจะมีไฟระเลื่อสีเขียวสีแดงผสมกัน 14.6 แล้วครับถ้า 14.6 แบบนี้ให้คุณถอดออกเลยนะถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องรอให้เขาตัดเองนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะอัดนานเกินไปแล้วมันเสียประโยชน์มันจะเสียความสามารถในการชาร์จด้วยบางทีเสียค่าไฟด้วยนะนิดๆหน่อยๆเราถอดออกดีกว่าไม่จำเป็นต้องเต็มนะครับก็เหมือนเราชาร์จแบตมือถือถึง 95% แล้วก็ถอดออกไม่ต้องรอให้มันเต็มก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่ต้องไปอัดให้มันเต็มขนาดนั้นเป็นไอเดียจากไอทีประจำบ้านนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่รู้สึกว่ามีข้อไหนที่รู้สึกแปลกๆแล้วอยากแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบแล้วมาคอมเมนต์เพิ่มให้ผมเองก็รวบรวมจากประสบการณ์รวบรวมจากคำแนะนำจากหน้าเว็บที่มีคนแนะนำเอาไว้นะครับมาฝากประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ